ผมพยายามกดปุ่ม delete ก็ไม่ได้นะครับปุ่มเลข1ก็ไม่ได้ตัว A ก็ไม่ติดนะครับซ่อมง่ายได้ประโยชน์วันนี้เราจะมาซ่อม MacBook Air กันนะครับเป็น MacBook Air ปี 2015 นะครับเราจะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยกันอุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยนะครับโอเคเรามาเช็คดูนะครับว่าคีย์บอร์ดเสียจริงๆนะผมพยายามกดปุ่ม delete ก็ไม่ได้นะครับปุ่มเลข1ก็ไม่ได้ตัว A ก็ไม่ติดนะครับโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะแต่ปุ่มอื่นๆก็ดีนะฮะทีนี้ก็ปิดเครื่องถอดสายชาร์จออกปิดหน้าจอแล้วก็พลิกมาที่ด้านหลังนะครับตำแหน่งสกรูก็จะมีประมาณนี้นะครับเราจะทำการถอดสกรูออกโดยการใช้ไขควง5แฉกนะครับแต่ถ้าใครไม่มีไขควง5แฉกจะใช้แบนเล็กก็ได้นะครับโอเคครับถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเราต้องถอดมอเตอร์บอร์ดนะครับเราต้องปลดสายแพรต่างๆนะครับพวกนี้จะเป็นตำแหน่งน็อตนะครับน็อตสกรูที่ยึดมอเตอร์บอร์ดไว้นะครับหรือเมนบอร์ดนะครับโอเคครับเราถอดแบตเตอรี่ออกจากแผงวงจรแล้วนะครับเราก็จะถอดพัดลมก่อนเมื่อถอดพัดลม CPU ออกไปแล้วนะครับเราก็จะถอดตัวแผง USB ออกได้นะครับแผงชาร์จไฟกับแผง USB ออกมาก่อนแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็จะถอดในส่วนของตัวสื่อบันทึกข้อมูลนะครับเราจะแกะตัวนี้ออกมานะครับเราเรียกว่าSSD นั่นเองนะครับเราก็ถอดออกมาก่อนนะโอเคถอดแล้วก็เอาวางไว้นะครับเพราะว่ามันมีตำแหน่งสกรูอยู่ตรงนี้ครับที่ใต้ SSD นะครับจากนั้นเราก็ถอดสกรูตัวต่างๆที่เรามองเห็นนะครับแล้วก็ถอดตัวแพรของหน้าจอนะครับต้องปลดล็อกแบบนี้ก่อนนะครับแล้วดึงออกนะครับทำเบาๆนะครับโอเคแกะสายต่างๆที่เชื่อมต่อไว้นะครับตามนี้เลยนะครับถอดออกมาต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าค่อนข้างบอบบางเลยทีเดียวนะฮะโอเคทีนี้นะครับเราก็จะใช้ก้านพลาสติกนะครับงัดขึ้นมานะครับเมื่อเราถอดทุกอย่างออกไว้แล้วนะฮะโอเคตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะขอโทษทีลืมนะมันมีน็อตตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับตรงมุมพัดลม CPU นี้นะครับตรงฮีทซิงค์นะครับเราก็ต้องถอดด้วยนะครับอย่าเพิ่งพยายามงัดนะครับไม่งั้นหักได้นะฮะโอเคจากนั้นเราก็ถอดตัวเมนบอร์ดออกมานะครับปลดสาย Wi-Fi ด้วยนะครับโอเคหน้าตาของ Motherboard หรือ Mainboard ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับต้องถอดชุดลำโพงกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ถอดสกรูออกมามีทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับ
โอเคนำแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับจากนั้นก็จะเป็นชุดลำโพงนะครับตรงนี้เป็นแพรสำหรับเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวทัชแพดนะครับเราก็จะปลดล็อกสายแพรต่างๆนะครับออกจากตัวบอดี้ของเครื่องก่อนนะครับตรงนี้นะฮะเขาติดกาวถ้าเราไม่มีที่เป่าความร้อนนะครับต้องค่อยๆใช้ก้านพลาสติกปิกกีตาร์หรือว่าพลาสติกเนื้อแข็งนะครับค่อยๆสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับอย่าดึงด้วยอย่าใช้แรงดึงเยอะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหักนะค่อยๆนะเห็นไหมครับมันจะมีกาวติดอยู่โอเคตัวนี้ลำโพงนะครับลำโพง1ตัวละแล้วก็อันนี้ก็ลำโพงอีก1ตัวนะครับระวังนะครับโอเคนะครับเขายึดกาวมาเนาะมันจะเป็นลักษณะเป็นเทปกาวนะครับทีนี้นะครับเราก็จะแกะซีนนะครับที่มันเป็นแผ่นกาวปิดแป้นพิมพ์อยู่นะครับเราจะต้องแกะตัวซีนหรือฉนวนตัวนี้ออกก่อนต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับดึงแรงไปก็จะฉีกนะฮะต้องค่อยๆนะครับเนื่องจากกาวมันค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับบางทีมันก็จะมีฉีกบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีผลกับการใช้งานแต่อย่างใดนะครับโอเคครับตรงนี้ก็จะค่อยๆนะระวังในการที่จะถอดออกมานะครับเพื่อไม่ให้มันฉีกครับอีกนิดนึงโอเคได้ละฮึบโอเคครับถอดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะพักไว้ก่อนตรงนี้นะครับทีนี้ก็จะเป็นฟิล์ม LED นะครับเป็น LED ไฟของแป้นพิมพ์นั่นเองนะครับเราก็จะดึงออกมานะครับโอเคออกมาแล้วนะครับความยากของรุ่นนี้ก็คือนะครับตัวแป้นพิมพ์นะครับถึงแม้จะมีสกรูล็อกนะครับแต่ตรงเนี้ยที่ผมชี้ให้ดูนะครับเขาอัดมาเลยครับก็คือเขาเหมือนยิงแบบวัสดุปิดตายมานะครับดังนั้นยากมากถึงแม้เราจะถอดสกรูออกจนหมด40ตัวที่อยู่ด้านรอบแล้วนะครับมันก็ออกไม่ได้ต้องทำด้วยการงัดออกนะครับแบบนี้นะครับงัดจนหลุดนะครับโอเคแบบนี้นะครับแต่พอมันหลุดแล้วเนี่ยสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยนะกระจัดกระจายอยู่ทั่วเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเนี่ยแบบนี้ครับซึ่งมันอาจจะไม่เวิร์กถ้ามันจะกระจัดกระจายไปทั่วนะเราจะใช้เทปกาวนะครับปิดดีกว่านะครับเราจะใช้เทปกาวปิดแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไอ้ตัวเศษวัสดุต่างๆเนี่ยมันจะหลุดกระเด็นออกมากระจัดกระจายนะครับถามว่ามันเอากลับมาใช้ได้ไหมมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเรางัดมันทิ้งเนี่ยยังไงมันก็พังอยู่แล้วแน่นอนนะโอเคเราดึงออกมาอย่างนี้เลยนะฮะดึงออกมาระวังจอด้วยนะครับผมเอาจอวางไว้ด้านล่างนั่นนะครับพยายามดึงออกมาฮะใช้แรงนิดนึงฮะดึงให้ออกมาให้หมดแบบนี้นะฮะโอเคนี่ครับดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีหมุดที่ปิดตายอยู่แบบนี้นะครับเราจะต้องนะขัดทำความสะอาดนะครับแล้วก็ทำให้ตัวชิ้นวัสดุมันกลับมาเรียบเหมือนเดิมนะครับจากนั้นเราก็จะใส่แป้นพิมพ์อันใหม่เข้าไปนะครับที่เราซื้อมานะ
เมื่อเราใส่แป้นพิมพ์ใหม่ลงไปแล้วนะครับเราก็จะปิดยึดสกรูกลับเข้าที่ดังเดิมนะครับในส่วนที่เราดึงออกนะครับที่แต่เดิมเขาใช้การปิดตายนะครับผมก็จะใช้สกรูบางส่วนนะครับยึดนะหรือขันเข้าไปนะครับให้มันแน่นนะจากนั้นเราก็มาทำความสะอาดนะครับตัวแผ่น LED ของแป้นพิมพ์นะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีเศษเส้นผมบ้างฝุ่นบ้างอะไรต่างๆนานาเวลาขนมบางทีก็ยังมีเลยนะฮะมันตกลงไปนะฮะโอเคเมื่อทำความสะอาดแล้วเราก็ใส่กลับเข้าที่ตามเดิมนะครับโอเคครับเช็ดทำความสะอาดอีกทีนะครับผมใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์นะครับในการเช็ดทำความสะอาดนะครับเพื่อที่วัสดุจะแห้งไวแล้วก็จะไม่ทิ้งคราบไขมันด้วยครับโอเคทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่จะนำแผ่นนะฉนวนหรือแผ่นซีนนะครับปิดกลับลงไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นำเอาจุดเชื่อมต่อต่างๆแพรสายต่างๆนะครับประกอบเข้าที่ดังเดิมนะครับชิ้นงานค่อนข้างเล็กนะฮะต้องระมัดระวังด้วยนะครับโอเคจากนั้นเราก็ประกอบนะครับลำโพงกลับเข้าไปให้อยู่ในลักษณะเดิมนะครับวางตำแหน่งลำโพงเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ครับผมโอเคครับจับให้ลงล็อกนะครับโอเคเมื่อวางแบตเตอรี่ลงไปแล้วนะครับก็ยึดด้วยสกรูนะครับตามที่เราได้ถอดออกมาจากนั้นเราก็จะนำมอเตอร์บอร์ดนะครับเมนบอร์ดนะครับใส่เข้าไปดังเดิมนะครับต้องสอดเข้าในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ระวังตัวเมนบอร์ดเนี่ยครับมันไปทับกับสายแพรด้านล่างด้วยนะครับสายแพรด้านล่างโอเคให้ออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วสอดเข้าไปนะครับโอเคแบบนี้นะครับทีนี้เราก็นำแพรสายต่างๆนะครับแล้วก็ขั้วต่อต่างๆนะครับใส่กลับคืนเข้าไปนะครับหมุด Wi-Fi นะครับหมุดเสาอากาศโอเคเข้าที่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ตัว SSD นะครับหลังจากที่เรายึดสกรูด้านหลังของบอร์ดแล้วนะครับโอเคครับทีนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับแต่ยังไม่ต้องยึดน็อตนะครับใส่ล็อกไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องขันสกรูนะครับเพราะว่าเราจะ
เตรียมตัวว่าเราจะเตรียมตัวที่จะใส่ตัวแผงชาร์จนะครับนี่นะครับแผงชาร์จนะครับเราจะนำแผงชาร์จมาใส่เข้าไปนะครับระวังสายที่มันอยู่ด้านใต้ด้วยนะครับโอเคทีนี้เมื่อเข้าที่แล้วนะครับเราก็จะเอาพัดลมมาปิดตามตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ยึดด้วยสกรูให้แน่นดังเดิมนะครับยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคใส่ไฟเลี้ยงหน้าจอกลับเข้าไปนะครับระวังนิดนึงนะครับอุปกรณ์มันชิ้นเล็กนะค่อยๆกดลงไปนะครับโอเคลำโพงนะยึดสกรูนะครับแล้วก็ต่อให้ครบจากนั้นก็นำแพรนะฮะแพรสายนะครับที่เชื่อมระหว่างแผงวงจรหลักนะครับกับตัวภาคจ่ายไฟนะครับเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับโอเคเช็ดทำความสะอาดหน่อยจะมีคราบไขมันนิดๆหน่อยๆนะครับจากนั้นนะเราก็ต่อไฟจากแบตเตอรี่นะครับเข้าไปสู่มาเธอร์บอร์ดนะครับโอเคเรียบร้อยดีแล้วนะครับก็ปิดฝาหลังนะครับแล้วก็ยึดสกรูนะครับให้เรียบร้อยทีนี้เรามาทดสอบการใช้งานกันครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะฮะไปแล้วปุ่มสัมผัสทุกอย่างจะกลับมาปกติหรือไม่นะครับในระหว่างรอนะครับโอเคตอนนี้เครื่องบูตแล้วครับทำงานปกตินะรอสักครู่นะครับโอเคมาแล้วนะครับผมลองกดเลข1นะโอเคเมื่อกี้แป้นพิมพ์เดิมมันใช้ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้มาแล้วนะฮะโอเคใช้ได้นะเลข1มานะครับตัว A มานะครับใช้ได้เครื่องแป้นพิมพ์ที่เป็นปุ่มลบนะครับก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับโอเคครับก็เป็นการเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะครับอันนี้ปรับแสงนะใช้ได้ทุกปุ่มแล้วนะครับ